ฉันว่าฉันออกไปโยนเจาะยางแน่เลยโอ้ตายโอ้ยกาลเกตเจ้าคงโดนมนต์กิจการลีเข้าไปนั่นแหละ กาลเกตซื้อเสื้อ5 ตัวหรือยังคะซื้อหรือยังคะนี่เขานั่งมาแต่บ่าย 2นะคะนั่งดูดิฉันมาเนี่ยอ่ะโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว บ้านอยู่ในบ้านยา โอ้นึกว่ามาพร้อมละคร บุพเพสันนิวาสนำพามา ตี 5เลยนะคะพี่โป๊ต้องให้เขานิดนึงนะคะซื้อเสื้อ5 มีไซส์ไหมมีไซส์ เดี๋ยวได้ขึ้นมามีค่ะมีถึง 2XL เรามีถึง 2XL มันจะไม่ปิ้นอย่างนั้นนะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าไม่มีไซส์เดี๋ยวตัดตรงกลางใส่เป็นกั๊กเอา